มันลั่นกระแทกใจดีจริงๆวันนี้พามาชมดูกติ Monster 821 นะครับโฉมใหม่ LED หรือเรียกว่าโฉมจอสีแล้วกันเรียกว่าโฉมปัจจุบันแล้วกันตัวก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น The New Monster ซึ่งปัจจุบันนี้ New Monster เมืองนอกเปิดตัวแล้วแต่เมืองไทยเราโฉมใหม่ยังเป็นโฉมนี้โฉมปัจจุบันเป็นโฉมนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์2สูบ L Twin 821 cc นะครับ112 แรงม้ากับ 89.4 นิวตันเมตรทอร์กนะครับแรงบิดเกือบ 90 นิวตันเลยแม่เจ้าความน่าสนใจตรงนี้บอกได้เลยว่า 821 ตัวนี้ถือว่าเป็นโฉม minor change จากตัวแรกแต่ผมว่ามันต่างจากเดิมเยอะนะครับถ้าดูที่ดีไซน์มันจะมีความเรียวแบบเรียวถังก็ดูเรียวผอมนะครับแล้วก็ตูดก็จะดูเรียวบางขึ้นซึ่งถ้าโฉมก่อนมันจะดูแบนๆอ้วนๆหน่อยมาสตาร์ทฟังเสียงเลยแล้วกันก่อนที่จะสตาร์ทฟังเสียงนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ให้ช่อง YouTube Channel D Big Byte ด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับมาคันนี้จะได้เป็นท่อเทอร์มินะครับเสียงมันจะหล่อๆหน่อยเสียงมันจะหล่ออย่างที่บอกนะครับตัวเนี้ยดีไซน์ถังตัวเนี้ยมันจะไม่เหมือนในยุคเก่าเนี่ยการสวิตช์ถังเวลาเราจะสวิตช์ยกใต้ถังเนี่ยเราต้องเอาถังออกไปเลยแต่ตัวเนี้ยทำดีไซน์คล้ายกันในยุคปี 90 ของดูกติมอนสเตอร์นะครับคืออะไรถังสามารถยกอย่างนี้ได้เห็นไหมมันมีสลักตรงนี้นะครับอารมณ์เหมือนรถสมัยยุคคาบูยุค 90 แล้วมอนสเตอร์คันแรกผมก็เป็นฟิลนี้คือเราแค่เปิดเบาะนะครับเปิดเบาะแล้วก็ปลดสลักเราสามารถยกถังขึ้นมาตั้งตรงได้นะครับตั้งขึ้นมาเพื่อให้มันไอ้นี่เวลาจะเซอร์วิสโดยที่ไม่ต้องแบบนึกภาพแม้ถ้าเรายกถังออกไปเนี่ยการที่เราต้องปลดสายน้ำมันปลดอะไรเนี่ยมันก็วุ่นวายหน่อยแต่การที่เรายกบางทีเราแค่เซอร์วิสกองอากาศหรืออะไรง่ายๆเรายกแค่ถังไม่ต้องปลดสายน้ำมันมันก็ทำให้เซอร์วิสง่ายขึ้นอันนี้บอกเฉยๆเพราะเราคงไม่ได้เป็นคนทำและแนะนำว่าดูกติถ้าไม่เคยรื้ออย่ารื้อเองนะครับเพราะว่าพวกกิ๊บเกิร์ฟรื้อไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเสียหายได้แนะนำเข้าศูนย์มันทำไม่เท่าไหร่นะครับมาดูที่ท่อความหล่อของ L Twin นะครับและอีกจุดหนึ่งที่มันหล่อคืออะไรดูจอซะก่อนจอสีนะครับตัวนี้จะเป็นจอสีตกใจนึกว่าจอแตกเป็นฟิล์มกันรอยไม่ชอบมันไม่เนียบนะครับรถร้านดีเจริญยนต์ต้องเนียบเดี๋ยวคนจะมาสงสัยติดฟิล์มกันรอยร้าวหรือเปล่าถ้าเรามองดีๆจะเห็นมันรอยฟองอากาศตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวผมดับให้ดูเห็นนะดูกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับเป็นฟองอากาศเฉยๆนะครับไม่ได้แตกแกะเลยได้ก่อนเพราะว่าไม่ชอบความเนียบนะครับแต่เดี๋ยวต้องน้ำยามาลงคราบกาวหน่อยประมาณนี้นะครับนี่เดี๋ยวมีคนมาแซวว่าไมค์แตกหรือเปล่าไม่ได้แตกนะครับโอ้เลสซิ่งได้กล่องแต่งด้วยคันนี้ทำเป็นเล่นไปนะครับแล้วตัวนี้ก็สไตล์ดูกตินะครับมาฟังก์ชันแบบจัดเต็ม ABS นะครับมีเป็นมาตรฐานอยู่แล้วมีไม่พอสามารถปรับระดับได้ปรับความเซนซิทีฟได้นะครับการทำงานจะไม่เหมือนกับรถที่ปรับไม่ได้นะครับแล้วก็มี traction control ด้วยก็มาจัดเต็มสไตล์รถคันเร่งไฟฟ้านะครับสำหรับเรื่องเซอร์วิสพูดถึงเซอร์วิสหน่อยดูกติเป็นรถที่ผมว่าเซอร์วิสตอนเนี้ยไม่หนีรถญี่ปุ่นละแต่ย้ำนิดนึงนะครับบางคนจะใช้คำว่าเซอร์วิสแพงไหมถ้าถามผมอะเซอร์วิสแพงไหมไม่แพงแต่ถามว่าอะไหล่แพงไหมอะไหล่แพงใช้คำว่าแพงกว่ารถญี่ปุ่นนะครับสไตล์รถยุโรปมันเป็นเขาเรียกว่ากฎเหล็กสากลอยู่แล้วล่ะว่าอะไหล่มันแพงนะครับสไตล์รถยุโรปแต่ถามว่าแพงที่สุดไหมไม่ได้แพงที่สุดในบรรดารถยุโรปนะครับแต่อย่างที่บอกว่าเซอร์วิสด้วยความที่มันเป็น2สูบนะครับเข้าศูนย์เปลี่ยนน้ำเครื่องครั้งละ 2,000 รถญี่ปุ่นบางรุ่นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องศูนย์ยัง 3-4 พันเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเซอร์วิสไม่แพงต้องแยกให้ถอกนะครับบางคนว่าเซอร์วิสแพงไหมถ้าถามเซอร์วิสไม่แพงแต่อะไหล่แพงแล้วกันแต่ก็โอเคแพงตามราคาของรถยุโรปนะครับอีกจุดหนึ่งที่ความเป็น821เนี่ยมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคืออะไรนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเฟรมถักเหล็กถักอย่างเงี้ยเป็นตัวสุดท้ายของมอนสเตอร์แล้วนะครับซึ่งสังเกตเนี่ยตัวนี้จะเป็นคอนเซปต์ที่จะเหมือนในรถดูกติพวกตัวแพงในยุค L Twin นะครับคือทุกอย่างเนี่ยจะยึดเข้าเครื่องยนต์หมดเฟรมมีหน้าที่
เอาไว้ยึดเครื่องเข้ากับแผงคอนะครับทุกอย่างโดยปกติมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเราจะเห็นเฟรมยาวเลื้อยไปเลื้อยมาเพื่อเอาซับเฟรมยึดเข้ากับเฟรมเอาสวิงอาร์มยึดเข้ากับเฟรมนะครับแต่ตัวเนี้ยเห็นไหมเฟรมมันจบเข้าที่ตรงนี้จบแค่ตรงนี้นะครับเป็นสามเหลี่ยมก้อนเล็กๆยึดเข้ากับหัวเครื่องบริเวณนี้นะครับเนี่ยแค่นี้และนอกนั้นทุกอย่างจะยึดเข้ากับเครื่องยนต์หมดซับเฟรมด้านหลังก็ยึดเข้ากับท้ายเครื่องบริเวณนี้นะครับสวิงอาร์มก็ยึดเข้ากับท้ายเครื่องบริเวณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอกลักษณ์คือจากเครื่องเท่าเครื่องออกปุ๊บจากรถจะกลายเป็นอะไหล่ทันทีซึ่งดีไซน์เนี่ยผมเห็นแค่รถไม่กี่รุ่นนะครับแต่มันเหมือนเป็นเอกลักษณ์ของดูคติแล้วล่ะที่เป็นเฟรมเหล็กถักเล็กๆนะครับข้อดีคือน้ำหนักมันหายไปเยอะสังเกตว่าทำไมรถดูคติถึงขี่ง่ายแล้วมันเบาจังเพราะว่าเฟรมมันมีอันน้อยหนึ่งนะครับรถที่มันมีเฟรมใหญ่กว่านั้นมันก็จะมีน้ำหนักที่เยอะกว่านี้แต่เดี๋ยวเฟรม The New Monster ตัวใหม่จะเปลี่ยนจากเฟรมเหล็กเป็นเฟรมอลูมิเนียมแล้วจะไม่ได้เป็นเหล็กถักนะครับมันก็อาจจะเป็นเปลี่ยนไปยุคของเจนใหม่แล้วคล้ายๆกับพวก V4 แล้วนะครับแต่นี้ก็ถือว่ายังคงเป็นเอกลักษณ์อยู่ที่เป็นเฟรมเหล็กถักอย่างนี้นะครับแล้วพอเป็นสีแดงมันดูหล่อนะเข้ากับถังเข้ากับอะไรมาดูตัวนี้ต่อนะครับโชคหน้า Upside Down สไตล์รถยุโรปดูปกตินะครับปั๊มหน้าเบรก Brembo M 4.32 นะครับจานดิสคู่ระบายความร้อนด้วยมวลน้ำนะครับเสียดายอย่างหนึ่งคือในตัวมอนสเตอร์ดูปกติไม่ทำซิงเกิลอาร์มนะครับเราจะเห็นซิงเกิลอาร์มอยู่ในตัวซูเปอร์สปอร์ตนะครับที่เป็นซิงเกิลอาร์มแต่ตัวเนี้ยตัวใหม่ The New Monster ก็ยังคงเป็นอาร์มคู่อยู่ก็เดี๋ยวรอดูกันไปผมว่าไม่รู้อนาคตจะเป็นไงนะครับแต่ปัจจุบันนี้คือเราไม่เห็นมอนสเตอร์821อาร์มเดียวนะครับและอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบเลยถือว่าเป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่อยู่ในตัวมอนสเตอร์ตัวนี้คืออะไรไหมครับ Quick Shifter ขึ้นและลงเลย Up and Down เลยนะครับเป็นระบบเตะปักเวลากำคลัตช์เฉพาะเกียร์1ออกตัวอย่างเดียวจาก1ขึ้น2ถึง6ไม่ต้องกำคลัตช์เวลาลงก็กดลงได้เลยแต่แนะนำว่าต้องใช้ในรอบที่ได้นะครับถ้าเกิดรอบเราไม่สูงมากวิ่งในเมืองก็กำคลัตช์ช่วยหน่อยเพื่อเซฟจุดเกียร์นะครับโชคหลังเราอยู่ตำแหน่งนี้วางแบบเฉียงสไตล์รถสปอร์ตนะครับเบิ้ลให้ฟังหน่อยเสียงท่อแม่งโคตรดุเสียงท่อคือแบบแม่งคือถามว่ามันดังไหมยืนอยู่ข้างรถมันดังนะแต่โอเคบนถนนนะมันอาจจะไม่รู้สึกดังมากเพราะอะไรนะความกล้องมันเราไอ้นี่มันเรารู้สึกดังเราเลยรู้สึกถึงความกล้องกังวานนะครับด้วยสไตล์2สูบที่มันเป็นเสียงโทนต่ำที่มันทุ้มแต่พอบนถนนเรายืนอยู่ห่างเนี่ยจะเป็นอีกเสียงอีกคาแรคเตอร์หนึ่งละก็คือเสียงมันจะเงียบไปหน่อยเสียงโคตรหล่อมาดูราคานะครับคันนี้ราคาหน้าร้าน 349,000 บาทเลขไมล์ 8,800 โลนะครับปี 2019อันนี้ราคาหน้าร้านยังไม่มีส่วนลดยังไม่มีโปรโมชั่นนะครับแต่ซื้อจริงมีส่วนลดให้อีกนะครับวันนี้พามาชมนะครับกับตัวมอนสเตอร์จริงๆก็โฉมนี้ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่อนาคตมันก็เป็นคาแรคเตอร์เก่าที่อย่างที่บอก New Monster มันมาแทนที่แล้วแต่ในตัว New Monster มันจะเป็นอะไรรู้ไหมถ้าเราเห็นคำว่า Monster เราจะเห็นคำว่า 797 แล้วก็ 821 The New Monster เหมือนประมาณว่าที่ผมไปอ่านจากสื่อเมืองนอกนะมันจะอยู่ระหว่างกลางระหว่าง 797 กับ 821 คือได้ความแรงของเครื่องบล็อก 821 นะครับแต่ได้ขนาดที่เล็กไม่ได้เล็กขนาด 797 แต่เล็กกว่า 821 มันก็เลยทำให้ผมว่ามันน่าจะเป็นรถที่ขับสนุกเลยแหละกับเทคโนโลยีรถใหม่ของดูคติหมดเลยนะครับน้ำหนักเบาลงคิดว่าน่าจะขับง่ายมากและขนาดเล็กลงมากก็เดี๋ยวรอดูฟีลว่าเป็นไงอนาคตถ้ามีโอกาสได้ขับเดี๋ยวไว้ทำคลิปให้ชมกันอีกทีหนึ่งโอเควันนี้เรื่องราวเดินมานะครับสำหรับคนที่สนใจสามารถติดต่อเซลล์ฝ่ายขายร้านดีเจริญยนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างหรือว่าจริงๆผมขึ้นเบอร์ไว้เพราะแบบให้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วล่ะมันลั่นกระแทกใจดีจริงๆวันนี้เรื่องราวเดินมานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ